ไม่อาจจะกล่าวว่าใครดีกว่าใครเพราะอาศัยเหตุสักว่าชื่อพระเถระชื่อสวิทธะนิยมชมชอบการปฏิบัติแบบศรัทธาวิมุตติพระมหากฏฐิตะนิยมชมชอบการปฏิบัติแบบกายสักขีพระสารีบุตรนิยมชมชอบการปฏิบัติแบบทิฏฐิปัตติซึ่งล้วนแต่ตนได้อาศัยปฏิบัติจนบรรลุผลของตนมาแล้วจึงชวนกันไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเพื่อขอทราบว่าในสามอย่างนั้นอย่างไหนจะสมควรกว่างดงามกว่าประณีตกว่าพระผู้มีพระภาคได้ตรัสตอบว่าสารีบุตรมันไม่เป็นการง่ายที่จะพยากรณ์โดยส่วนเดียวว่าในบุคคลสามพวกนั้นพวกไหนจะงดงามกว่าประณีตกว่าสารีบุตรฐานะที่เป็นไปได้นี้ก็มีอยู่คือพวกศรัทธาวิมุตติปฏิบัติแล้วเพื่ออรหัตผลแต่พวกกายสักขียังเป็นเพียงสกทาคามีหรืออนาคามีแม้พวกทิฏฐิปัตติก็ยังเป็นเพียงสกทาคามีหรืออนาคามีจึงไม่เป็นการง่ายที่จะพยากรณ์โดยส่วนเดียวว่าในบุคคลสามจำพวกนั้นพวกไหนงดงามกว่าประณีตกว่าสารีบุตรฐานะที่เป็นไปได้นี้ก็มีอยู่อีกว่าพวกกายสักขีปฏิบัติแล้วเพื่ออรหัตผลส่วนพวกศรัทธาวิมุตติและพวกทิฏฐิปัตติยังเป็นเพียงสกทาคามีหรืออนาคามีจึงไม่เป็นการง่ายที่จะพยากรณ์โดยส่วนเดียวว่าในบุคคลสามจำพวกนั้นพวกไหนงดงามกว่าประณีตกว่าสารีบุตรฐานะที่เป็นไปได้นี้ก็ยังมีอยู่อีกว่าพวกทิฏฐิปัตติปฏิบัติแล้วเพื่ออรหัตผลส่วนพวกศรัทธาวิมุตติและพวกกายสักขีเป็นเพียงสกทาคามีหรืออนาคามีก็ยังมีอยู่สารีบุตรจึงไม่เป็นการง่ายที่จะพยากรณ์โดยส่วนเดียวว่าในบุคคลสามจำพวกนั้นพวกไหนงดงามกว่าประณีตกว่าความเหมือนและความแตกต่างระหว่างพระอรหันต์ผู้เลิศทางปัญญากับสัมมาสัมพุทธเจ้าภิกขุทั้งหลายตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะหลุดพ้นแล้วจากรูปเพราะความเบื่อหน่ายความคลายกำหนัดความดับและความไม่ยึดมั่นจึงได้นามว่าสัมมาสัมพุทธะภิกขุทั้งหลายแม้ภิกขุผู้ปัญญาวิมุตติก็หลุดพ้นแล้วจากรูปเพราะความเบื่อหน่ายความคลายกำหนัดความดับและความไม่ยึดมั่นจึงได้นามว่าปัญญาวิมุตติภิกขุทั้งหลายตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะหลุดพ้นแล้วจากเวทนาเพราะความเบื่อหน่ายความคลายกำหนัดความดับและความไม่ยึดมั่นจึงได้นามว่าสัมมาสัมพุทธะภิกขุทั้งหลายแม้ภิกขุผู้ปัญญาวิมุตติก็หลุดพ้นแล้วจากเวทนาเพราะความเบื่อหน่ายความคลายกำหนัดความดับและความไม่ยึดมั่นจึงได้นามว่าปัญญาวิมุตติภิกขุทั้งหลายตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะหลุดพ้นแล้วจากสัญญาเพราะความเบื่อหน่ายความคลายกำหนัดความดับและความไม่ยึดมั่นจึงได้นามว่าสัมมาสัมพุทธะภิกขุทั้งหลายแม้ภิกขุผู้ปัญญาวิมุตติก็หลุดพ้นแล้วจากสัญญาเพราะความเบื่อหน่ายความคลายกำหนัดความดับและความไม่ยึดมั่นจึงได้นามว่าปัญญาวิมุตติภิกขุทั้งหลายตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะหลุดพ้นแล้วจากสังขารเพราะความเบื่อหน่ายความคลายกำหนัดความดับและความไม่ยึดมั่นจึงได้นามว่าสัมมาสัมพุทธะภิกขุทั้งหลายแม้ภิกขุผู้ปัญญาวิมุตติก็หลุดพ้นแล้วจากสังขารเพราะความเบื่อหน่ายความคลายกำหนัดความดับและความไม่ยึดมั่นจึงได้นามว่าปัญญาวิมุตติภิกขุทั้งหลายตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะหลุดพ้นแล้วจากวิญญาณเพราะความเบื่อหน่ายความคลายกำหนัดความดับและความไม่ยึดมั่นจึงได้นามว่าสัมมาสัมพุทธะภิกขุทั้งหลายแม้ภิกขุผู้ปัญญาวิมุตติก็หลุดพ้นแล้วจากวิญญาณเพราะความเบื่อหน่ายความคลายกำหนัดความดับและความไม่ยึดมั่นจึงได้นามว่าปัญญาวิมุตติภิกขุทั้งหลายเมื่อเป็นผู้หลุดพ้นแล้วจากรูปเป็นต้นด้วยกันทั้งสองพวกแล้ว
อะไรเป็นความผิดแผกแตกต่างกันอะไรเป็นความมุ่งหมายที่แตกต่างกันอะไรเป็นเครื่องกระทำให้แตกต่างกันระหว่างตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะกับภิกขุผู้ปัญญาวิมุตติภิกขุทั้งหลายตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะได้ทำมรรคที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้นได้ทำมรรคที่ยังไม่มีใครรู้ให้มีคนรู้ได้ทำมรรคที่ยังไม่มีใครกล่าวให้เป็นมรรคที่กล่าวกันแล้วตถาคตเป็นมรรคัญญูรู้มรรคเป็นมรรควิทูรู้แจ้งมรรคเป็นมรรคโกวิโทฉลาดในมรรคภิกขุทั้งหลายส่วนสาวกทั้งหลายในการนี้เป็นมัคคานุคาผู้เดินตามมรรคเป็นผู้ตามมาในภายหลังภิกขุทั้งหลายนี้แลเป็นความผิดแผกแตกต่างกันเป็นความมุ่งหมายที่แตกต่างกันเป็นเครื่องกระทำให้แตกต่างกันระหว่างตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะกับภิกขุผู้ปัญญาวิมุตติฝีเท้าไววัดด้วยการรู้อริยสัจภิกขุทั้งหลายม้าอาชาในตัวเจริญของพระราชาประกอบด้วยองค์สี่ย่อมเป็นม้าที่คู่ควรแก่พระราชาเป็นราชูปโภคถึงซึ่งการนับว่าเป็นอังคาพยพของพระราชาองค์สี่อะไรกันเล่าองค์สี่คือสมบูรณ์ด้วยวรรณะด้วยพละด้วยชวะด้วยอาโรหะปรินาหะภิกขุทั้งหลายฉันเดียวกันกับที่ภิกขุประกอบด้วยธรรมสี่ประการย่อมเป็นบุคคลอาหุเนยะปาหุเนยะทักขิเนยะอัญชลีกรณียะและเป็นนาบุญแห่งโลกอันไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าทำสี่ประการอย่างไรเล่าสี่ประการคือสมบูรณ์ด้วยวรรณะด้วยพละด้วยชวะด้วยอาโรหะปรินาหะภิกขุทั้งหลายภิกขุสมบูรณ์ด้วยวรรณะเป็นอย่างไรเล่าภิกขุในกรณีนี้เป็นผู้มีศีลสำรวมด้วยปาติโมက္ขสังวรสมบูรณ์ด้วยมารยาทและโคจรมีปกติเห็นเป็นภัยในโทษทั้งหลายแม้ที่ถือกันว่าเป็นโทษเล็กน้อยสมทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลายภิกขุทั้งหลายภิกขุสมบูรณ์ด้วยพละเป็นอย่างไรเล่าภิกขุในกรณีนี้เป็นผู้ปรารภความเพียรเพื่อละธรรมอันเป็นอกุศลเพื่อความถึงพร้อมแห่งธรรมอันเป็นกุศลมีกำลังมีความเพียรก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงไม่ทอดทุระในกุศลธรรมทั้งหลายภิกขุทั้งหลายภิกขุสมบูรณ์ด้วยชวะเป็นอย่างไรเล่าภิกขุในกรณีนี้ย่อมรู้ชัดตามเป็นจริงว่าทุกข์เป็นอย่างนี้เหตุให้เกิดทุกข์เป็นอย่างนี้ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ดังนี้ภิกขุทั้งหลายภิกขุสมบูรณ์ด้วยอาโรหะปรินาหะเป็นอย่างไรเล่าภิกขุในกรณีนี้เป็นผู้มีการได้จีวรบิณฑบาตเสนาสนะและคิลานะปัจจยะเภสัชบริขารเป็นปกติภิกขุทั้งหลายภิกขุประกอบด้วยธรรมสี่ประการเหล่านี้แลย่อมเป็นบุคคลอาหุเนยะปาหุเนยะทักขิเนยะอัญชลีกรณียะและเป็นนาบุญแห่งโลกอันไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าดังนี้แลผู้รู้จักเลือกเอาฝ่ายดับไม่เหลือแห่งภพขหบดีทั้งหลายมีสมณพราหมณ์พวกหนึ่งมีถ้อยคำอย่างนี้มีความเห็นอย่างนี้ว่าความดับแห่งภพโดยประการทั้งปวงไม่มีแต่มีสมณพราหมณ์อีกพวกหนึ่งมีถ้อยคำเป็นข้าศึกอย่างตรงกันข้ามจากสมณพราหมณ์เหล่านั้นโดยกล่าวว่าความดับแห่งภพโดยประการทั้งปวงมีอยู่ดังนี้ขหบดีทั้งหลายท่านจะสำคัญความข้อนั้นว่าอย่างไรสมณพราหมณ์เหล่านี้มีถ้อยคำเป็นข้าศึกอย่างตรงกันข้ามต่อกันและกันมิใช่หรืออย่างนั้นพระเจ้าข้าขหบดีทั้งหลายบุรุษวินยูชนมาใคร่ครวญอยู่ในข้อนี้ว่าสมณพราหมณ์พวกที่มีถ้อยคำมีความเห็นอย่างนี้ว่าความดับแห่งภพโดยประการทั้งปวงไม่มีดังนี้เราก็ไม่ได้เห็นแม้สมณพราหมณ์พวกที่มีถ้อยคำมีความเห็นอย่างนี้ว่าความดับแห่งภพโดยประการทั้งปวงมีอยู่ดังนี้เราก็ไม่รู้จัก
ก็เมื่อเราไม่รู้อยู่ไม่เห็นอยู่จะกล่าวโดยโวหารข้างเดียวว่าฝ่ายนี้เท่านั้นจริงฝ่ายอื่นเปล่าดังนี้นั้นก็ไม่เป็นการสมควรแก่เราสำหรับสมณพราหมณ์พวกที่มีถ้อยคำมีความเห็นอย่างนี้ว่าความดับแห่งภพโดยประการทั้งปวงไม่มีดังนี้ถ้าคำของเขาเป็นความจริงเรื่องก็จะเป็นไปได้ว่าเราจักมีการอุบัติในหมู่เทพที่ไม่มีรูปมีอัตภาพสำเร็จด้วยสัญญาเป็นแน่นอนแต่ถ้าถ้อยคำของสมณพราหมณ์พวกที่มีถ้อยคำมีความเห็นอย่างนี้ว่าความดับแห่งภพโดยประการทั้งปวงมีอยู่ดังนี้เป็นความจริงเรื่องก็จะเป็นไปได้ว่าเราจักปรินิพพานในทิฏฐธรรมนี้เองสำหรับสมณพราหมณ์พวกที่มีถ้อยคำมีความเห็นอย่างนี้ว่าความดับแห่งภพโดยประการทั้งปวงไม่มีดังนี้ทิฏฐิของเขาก็กระเดียดไปในทางกำหนัดย้อมใจกระเดียดไปในทางประกอบอยู่ในภพกระเดียดไปในทางเพลิดเพลินในทางสยบมัวเมาในทางยึดมั่นด้วยอุปทานฝ่ายสมณพราหมณ์พวกที่มีถ้อยคำมีความเห็นอย่างนี้ว่าความดับแห่งภพโดยประการทั้งปวงมีอยู่ดังนี้นั้นเล่าทิฏฐิของเขาก็กระเดียดไปในทางไม่กำหนัดย้อมใจกระเดียดไปในทางไม่ประกอบอยู่ในภพกระเดียดไปในทางไม่เพลิดเพลินในทางไม่สยบมัวเมาในทางไม่ยึดมั่นด้วยอุปทานดังนี้บุรุษวินยูชนนั้นครั้นใคร่ควรเห็นอย่างนี้แล้วก็เลือกเอาการปฏิบัติฝ่ายที่เป็นไปเพื่อเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือแห่งภพทั้งหลายนั่นเทียวผู้อยู่อย่างคนมีสุขก็ทำวิราคะให้ปรากฏได้ภิกขุทั้งหลายความบากบั่นความภาคเพียรจะมีผลขึ้นมาได้อย่างไรภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้ย่อมไม่นำความทุกข์มาทับถมตนซึ่งไม่มีความทุกข์ทับถมไม่ต้องสละความสุขอันประกอบด้วยธรรมที่มีอยู่ด้วยและก็ไม่มัวเมาอยู่ในความสุขนั้นด้วยภิกขุนั้นรู้ชัดอย่างนี้ว่าเมื่อเรากำลังตั้งไว้ซึ่งการปรุงแต่งเหตุแห่งทุกข์อยู่เป็นอารมณ์วิราคะก็เกิดมีได้จากการตั้งไว้ซึ่งความปรุงแต่งนั้นเป็นเหตุและเมื่อเราเข้าไปเพ่งอยู่ซึ่งตัวเหตุแห่งทุกข์นั้นทำความเพ่งให้เจริญยิ่งอยู่วิราคะก็เกิดมีได้ดังนี้ภิกขุนั้นเมื่อตั้งไว้ซึ่งการปรุงแต่งเหตุแห่งทุกข์ใดเป็นอารมณ์อยู่วิราคะย่อมมีขึ้นได้เพราะการตั้งไว้ซึ่งการปรุงแต่งนั้นเป็นเหตุดังนี้แล้วเธอก็ตั้งไว้ซึ่งการปรุงแต่งในเหตุแห่งทุกข์นั้นเป็นอารมณ์และเมื่อเธอเข้าไปเพ่งซึ่งตัวเหตุแห่งทุกข์ใดทำความเพ่งให้เจริญอยู่วิราคะย่อมมีขึ้นได้ดังนี้แล้วเธอก็เจริญความเพ่งในเหตุแห่งทุกข์นั้นเมื่อเธอตั้งไว้ซึ่งการปรุงแต่งเหตุแห่งทุกข์นั้นๆเป็นอารมณ์อยู่วิราคะก็มีขึ้นเพราะการตั้งไว้ซึ่งการปรุงแต่งนั้นเป็นเหตุเมื่อเป็นดังนี้ความทุกข์นั้นของเธอก็สูญสิ้นไปเมื่อเธอเข้าไปเพ่งอยู่ซึ่งตัวเหตุแห่งทุกข์นั้นๆทำความเพ่งให้เจริญอยู่วิราคะก็มีขึ้นเมื่อเป็นดังนี้ความทุกข์นั้นของเธอก็สูญสิ้นไปภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนบุรุษมีจิตกำหนัดปฏิภัทธ์พอใจมุ่งหมายอย่างแรงกล้าในหญิงคนหนึ่งเขาเห็นหญิงนั้นยืนอยู่พูดอยู่ละริกซิกซีอยู่กับบุรุษอื่นโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะจะพึงเกิดขึ้นแก่เขาใช่ไหมอย่างนั้นพระเจ้าข้าข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเพราะว่าบุรุษนั้นมีจิตกำหนัดปฏิภัทธ์พอใจมุ่งหมายอย่างแรงกล้าในหญิงคนนั้นพระเจ้าข้าภิกขุทั้งหลายต่อมาบุรุษคนนั้นคิดว่าโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะเกิดขึ้นแก่เราเพราะเรามีจิตกำหนัดปฏิภัทธ์พอใจมุ่งหมายอย่างแรงกล้าในหญิงนั้นถ้ากระไรเราจะละฉันทราคะในหญิงนั้นเสียดังนี้แล้วเขาก็ละเสียต่อมาเขาก็เห็นหญิงคนนั้นยืนอยู่พูดอยู่ละริกซิกซีอยู่กับบุรุษอื่นโสกะปริเทวะ
ทุกขโทมนัสอุปายาสะจะเกิดขึ้นแก่เขาอีกหรือไม่หนอหามิได้พระเจ้าข้าข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเพราะเหตุว่าบุรุษนั้นไม่มีราคะในหญิงนั้นเสียแล้วภิกขุทั้งหลายความบากบั่นความเพียรจะมีผลขึ้นมาได้แม้ด้วยอาการอย่างนี้แลระดับต่างๆแห่งบุคคลผู้ถอนตัวขึ้นจากทุกข์ภิกขุทั้งหลายบุคคลเปรียบด้วยบุคคลตกน้ำ7 จำพวกเหล่านี้มีอยู่หาได้อยู่ในโลก7 จำพวกเหล่าไหนเล่าภิกขุทั้งหลายในกรณีนี้บุคคลบางคนจมน้ำคราวเดียวแล้วก็จมเลยบุคคลบางคนผุดขึ้นครั้งหนึ่งแล้วจึงจมเลยบุคคลบางคนผุดขึ้นแล้วยืนอยู่บุคคลบางคนผุดขึ้นแล้วเหลียวดูรอบๆอยู่บุคคลบางคนผุดขึ้นแล้วว่ายเข้าหาฝั่งบุคคลบางคนผุดขึ้นแล้วเดินเข้ามาถึงที่ตื้นแล้วบุคคลบางคนผุดขึ้นแล้วถึงฝั่งข้ามขึ้นบกแล้วเป็นพราหมณ์ยืนอยู่ภิกขุทั้งหลายบุคคลจมน้ำคราวเดียวแล้วก็จมเลยเป็นอย่างไรเล่าภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ประกอบด้วยอกุศลธรรมฝ่ายเดียวโดยส่วนเดียวอย่างนี้แลเรียกว่าจมคราวเดียวแล้วจมเลยภิกขุทั้งหลายบุคคลผุดขึ้นครั้งหนึ่งแล้วจึงจมเลยเป็นอย่างไรเล่าภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ผุดขึ้นคือมีศรัทธาดีในกุศลธรรมทั้งหลายมีหิริดีมีโอตตัปปะดีมีวิริยะดีมีปัญญาดีในกุศลธรรมทั้งหลายแต่ว่าศรัทธาเป็นต้นของเขาไม่ตั้งอยู่นานไม่เจริญเสื่อมสิ้นไปอย่างนี้แลเรียกว่าผุดขึ้นครั้งหนึ่งแล้วจึงจมเลยภิกขุทั้งหลายบุคคลผุดขึ้นแล้วยืนอยู่เป็นอย่างไรเล่าภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ผุดขึ้นคือมีศรัทธาดีในกุศลธรรมทั้งหลายมีหิริดีมีโอตตัปปะดีมีวิริยะดีมีปัญญาดีในกุศลธรรมทั้งหลายและศรัทธาเป็นต้นของเขาไม่เสื่อมไม่เจริญแต่ทรงตัวอยู่อย่างนี้แลเรียกว่าผุดขึ้นแล้วยืนอยู่ภิกขุทั้งหลายบุคคลผุดขึ้นแล้วเหลียวดูรอบๆอยู่เป็นอย่างไรเล่าภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ผุดขึ้นคือมีศรัทธาดีในกุศลธรรมทั้งหลายมีหิริดีมีโอตตัปปะดีมีวิริยะดีมีปัญญาดีในกุศลธรรมทั้งหลายบุคคลนั้นเพราะสิ้นไปแห่งสังโยชน์3เป็นโสดาบันมีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาเป็นผู้เที่ยงแท้ต่อพระนิพพานมีการตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้าอย่างนี้แลเรียกว่าผุดขึ้นแล้วเหลียวดูรอบๆอยู่ภิกขุทั้งหลายบุคคลผุดขึ้นแล้วเดินเข้าหาฝั่งเป็นอย่างไรเล่าภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ผุดขึ้นคือมีศรัทธาดีในกุศลธรรมทั้งหลายมีหิริดีมีโอตตัปปะดีมีวิริยะดีมีปัญญาดีในกุศลธรรมทั้งหลายบุคคลนั้นเพราะสิ้นไปแห่งสังโยชน์3และเพราะความเบาบางแห่งราคะโทสะโมหะเป็นสกทาคามีมาสู่โลกนี้เพียงครั้งเดียวแล้วทำที่สุดแห่งทุกข์ได้อย่างนี้แลเรียกว่าผุดขึ้นแล้วเดินเข้าหาฝั่งภิกขุทั้งหลายบุคคลผุดขึ้นแล้วเดินเข้ามาถึงที่ตื้นแล้วเป็นอย่างไรเล่าภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ผุดขึ้นคือมีศรัทธาดีในกุศลธรรมทั้งหลายมีหิริดีมีโอตตัปปะดีมีวิริยะดีมีปัญญาดีในกุศลธรรมทั้งหลายบุคคลนั้นเพราะสิ้นไปแห่งโอรัมภาคิยสังโยชน์ทั้ง5เป็นโอปปาติกะมีการปรินิพพานในภพนั้นไม่เวียนกลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดาอย่างนี้แลเรียกว่าผุดขึ้นแล้วเดินเข้ามาถึงที่ตื้นแล้วภิกขุทั้งหลายบุคคลผุดขึ้นแล้ว
ถึงฝั่งข้ามขึ้นบกแล้วเป็นพราหมณ์ยืนอยู่เป็นอย่างไรเล่าภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ผุดขึ้นคือมีศรัทธาดีในกุศลธรรมทั้งหลายมีหิริดีมีโอตตัปปะดีมีวิริยะดีมีปัญญาดีในกุศลธรรมทั้งหลายบุคคลนั้นได้กระทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายด้วยปัญญาอันยิ่งเองในทิฏฐธรรมนี้เข้าถึงแล้วแลอยู่อย่างนี้แลเรียกว่าผุดขึ้นแล้วถึงฝั่งข้ามขึ้นบกแล้วเป็นพราหมณ์ยืนอยู่ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลบุคคลเปรียบด้วยบุคคลตกน้ำ7 จำพวกซึ่งมีอยู่หาได้อยู่ในโลกนิเทศ11ว่าด้วยผู้ดับตัณหาจบ